ความบันเทิงคอนเสิร์ต 61 ปี ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนเชิญครับ ปีหนึ่งนี่มันประมาณจากโชว์ครับพ่อระเบียบวาทศิลป์ เกิดตั้งแต่โควิดมานี่นะครับ250ถึง260งาน นี่คือระเบียบวาทศิลป์นี่คือข้ามไปปี เดี๋ยวมี72แล้วนะครับ พาด ฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราว ปีหนึ่งพ่อคันสมมุติว่าเอาแบบสมมุติเต็มปีเนาะแม่พ่อเนาะแบบปีหนึ่งสมมุติพ่อบอกว่าจากออกพรรษาฮอดเขาพรรษาผมบ่รับงานใส่เหล็กเด้อ หมายถึงว่าปีหนึ่งนี่มันประมาณจากโชว์ครับพ่อระเบียบวาทศิลป์นี่ ของเฮาอยู่ประมาณ250ยังเกิดตั้งแต่โควิดมานี่นะครับ250ถึง260งาน ก็ซ้ำก็คือซ้ำพ่อว่าเนาะครับหมายถึงว่าก็พักแค่ช่วงประมาณสักเขาพรรษา ครับประมาณ ตีว่า เข้าพรรษาลงฝน 1 ปีพักประมาณสัก 2-3 เดือน 3 เดือนตี แต่ว่านอกนั้นก็คือเรียกว่าแทบจะทุกวันสำหรับงานโชว์ ครับ ในไซส์เต็มสเกล ใส่เต็มครับ เต็มสเกล 300กว่าชีวิต 300 กว่าชีวิต ครับ อืม จุดประกายที่ว่าได้3ใส่300ชีวิตก็คือเริ่มมาจากเสียงอีสานน้อยอุไรพร แม่นกน้อย แม่น คือตะกี้พอเรามาเฮ็ดหมอลำปุ๊บปานนี้ก็ด้วยเรานี่แหละพอเรามาพลิกเข้ามาแดนเซอร์20-40 คนเราก็มาเฮ็ดเป็น100บัดนี้ ครับ พอมาเฮ็ดเป็น100บัดนี้วงอื่นก็เลยกลายเป็นน้อยนิดนึงบัดเนี่ย บ่ได้ได้บัดนี้ วันนี้ก็เลยเอ้าเพิ่นเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดได้ตัวก็ ครับ เลยหาสมาชิกมาเพิ่มก็เลยกลายเป็นว่าอ้าววงได้หลายๆระดับกันขึ้นมาประมาณนั้นล่ะ ยังล่าสุดนี่3-4 ปีแล้วเนาะที่พ่อได้ไปอัน Big Mountain ไหม ครับ3 ปี 3 ปีแล้วเนาะครับ แม่ เป็นไดพ่อเขาเคยไปโชว์ตามงานบุญงานบ้านงานวัดแล้วพ่อไปอยู่ในมิวสิกเฟสติวัลของข้าเจ้าอีหลีมันเป็นจังไดมันต่างบ่ครับพ่อ ต่างอยู่ต่างในการคนเบิ่งก็ต่าง ครับ คนเล่นก็ต่าง แล้วทีนี้สิ่งแวดล้อมในงานมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบเฮาแบบว่าจากเฮาเข้ามาเฮามีความรู้สึกว่าเฮาแบบน้อยเขาเอิ้นอิหยังล่ะเป็นศิลปะที่เฮาแบบเคยน้อยเนื้อตั้มใจมาว่าเฮ็ดจังได๋สิได้ออกทีวีเฮ็ดจังได๋สิได้ไปงานใหญ่ๆงานระดับประเทศนำเขาจังซี่นะครับ ครับ แต่บัดนี้พ่อได้ไปขึ้นไปตรงนั้น ที่แรกอะพ่อก็คาดหวังไว้ว่า มีคนมาเบิ่งเฮา1,000ก็คือถือว่าเฮา ประสบความสำเร็จแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว ครับ เพราะว่าคือคนที่ไปอยู่จุดนั้นมันบ่แม่นว่าเขาสิไปเบิ่งหมอลำนั่นแหม มันก็มีหลากหลายเนาะ พรว่ มี นก็ วัยรุ่นมีหยัง เพราะว่าหมอลำนี่เฮาหาเบิ่งง่ายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ครับ ตามอีสานโดยเฉพาะคือเฮาก็บ่ได้คาดหวังว่าภาคอื่นสิมานั่งเบิ่งเป็นชั่วโมงหรือยืนเบิ่งเป็นชั่วโมงหรอกเบิ่งให้เฮาก็อาจจะเดินทุกเวทีแล้วก็มาหยุดดูแล้วก็เดินต่อคือเฮาคิดว่ามันก็ต้องเป็นจังซั่นอยู่แล้ว แต่คิดว่าเวทีที่คนสิไปร่วมกันคือเวทีกลางเวทีใหญ่อยู่แล้ว ครับ วันนี้แต่ว่าขอให้คนมาอยู่เฮาน้ำหมู่เฮาเป็นจักพันหนึงก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ววันนี้พ่อไปพ่อกับด้วยความตื่นเต้นเนาะเจ้าของไปสิมีคนมาเบิ่งเจ้าของบ่เนาะ ก็ไปยืนอยู่ข้างหลังเขาเจ้าเนาะ ครับ บางคนมาแล้วก็มายืนเบิ่งเขานึงก็ไปยืนมาเบิ่งแล้วก็ไปเฮ้ยตาย เงียบคัก สิมีคนเบิ่งบ่แต่ยังมีความชื่นใจอยู่ตรงที่ว่าเวทีนั้นมันสิมีปีแรกอาจจะมีโจอีบอย ๆครับ มีจ่าอาสยาม ครับ แล้วก็มีศิลปินค่ายแกรมมี่อีกหลายคน ที่เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นเวทีแนวแบบเพลงมวล ครับเป็นลักษณะแบบเขาแต่กี้เพิ่นเป็นเวทีหมองพวกพ่อไปเล่นคือเป็นเวทีลำวงนะ ๆครับวันนี้เลยกลายเป็นเวทีหมอลำแล้ว พี่ระบบก็โอเคเขายังคิดว่าต้องมีคนมาเบิ่งศิลปินซุปตาของเมืองไทยล่ะประมาณนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นจะเล่นสคริปต์แบบว่าเฮาเล่นแล้วก็เบรกซูเปอร์สตาร์เล่นเฮาเบรกมันจะเป็นสลับกันอยู่นี่ยังหมายว่าเอาคันเขาเล่นยาวคนอาจสิหนีจังซี่นะวันนี้ก็เลยสลับกันเล่นเพราะหลังจากที่หมดคิวซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายแล้วครับได้คิดว่าเขาเจ้าสิหนีครับ บ่แม่นบัดนี้คนบัดลังมากองอยู่หั่นเบิดมื้อนี้กลายผมก็รู้สึกว่าแบบมื้อนั้นพอน้ำตาไหลเลยไหลคิดว่าบ่คิดว่าคนสิแบบว่ามาอินกับเสียงดนตรีอีสานเฮาหลายขนาดนั้น ประมาณจากคนเนี่ยครับพ่อ เป็นหมื่นได้อยู่ อีหลีว่า เพราะว่าจนได้เกิดเป็นไวรัลของปีนั้นเลยวันเถาะ ครับ
พวก อืม อีหยังต่างๆแบบว่าเขาเจ้าแบบคือคนกะสิแบบคนไปเที่ยวก็สิตื่นเต้นนำเนาะบ่เคยไปเห็นหมอลำเทิงเวทีเบิดบน Big Mountain เขาเจ้าก็เทิงถ่ายเทิงลงเทิงแชร์เทิงโพสต์หยังเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นไวรัลที่นี่แม้แต่นักเรียนนักศึกษาห่างท่องหรือหน่วยงานต่างๆก็เอาดนตรีของปีนั้นไปเต้นกัน มันก็เลยกลายมาเขาก็มีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งแล้วก็บ่ได้คาดหวังว่าสิมีครั้งต่อไปบัดนี้ก็ปี2มาปาเตียงเหมือนกับว่าโอเคคนยังเรียกร้องอยู่ประมาณเนี่ยเลย ลงจากเวทีปีแรกปาเต้จองคิวปีต่อไปเลยไหมฮะ ครับ ต้องรีบจองเดี๋ยวค่าวงขึ้น ค่าวงบ่เท่าไหร่แต่ว่ามือสำคัญ เพราะว่าพ่อต้องวางคิวว่าหันพ่อว่าพอไปเล่นเวทีงานทั่วๆไปโชว์ของคณะเนี่ยระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง ครับ แต่ตอนเวลาขึ้นไป Big Mountain เนี่ย ครับ ที่ไปโชว์ที่ Big Mountain พ่อบอกว่ามันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แมน เพราะมันต่างกันยังไงพ่อ เพราะว่าคือคันเฮาไปตามต่างจังหวัดหรืออีสานเฮาจังซี่ ครับ เขาสิเริ่มแสดง 3:00 น ครับ ถึง 6:00 นเช้า โอ้ทั้งคืนเลย ใช่ทั้งคืนเลย อ่า แล้วทีนี้มันสิมี2พาร์ท 3:00 นถึงเที่ยงคืน ก็จะเป็นลูกทุ่งหมอลำคอนเสิร์ตโดยที่เราไม่ได้เสนอเรื่องราวละครของหมอลำ ครับ แต่จากเที่ยงคืนไปหา6:00 นนี่มันเป็นการล่ำแสดงละครเป็นเรื่องเป็นเล่าวเพิ่นเบิ่งสินะ แต่พอไปอยู่บิ๊กเมาน์เทนปุ๊บอันนั้นเฮาบ่ได้เล่น อ๋อก็คือต้องเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตครับแต่คอนเสิร์ตในที่นี้เฮาก็สิเอาก่อนล่ำก่อนร้องก่อนเต้ยของเข้ามาหมอลำเนี่ย ครับ ไปแสดงให้เพิ่นได้ฟ้อนได้เต้นใส่ในช่วงคอนเสิร์ต อ๋อแสดงว่า เฮาสิบ่แม่นว่าลูกทุ่งอย่างเดียว บ่ อย่างเดียว บ่แม่นว่าเป็นแบบไปโชว์ตามเขาเรียกว่าเป็นคิวโชว์รูปแบบโชว์ตามปกติของเราไม่มีเราต้องดัดแปลงหน่อย ครับดัดแปลงปรับหาเพลงที่ทุกคนรู้จัก ครับ คือคนไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องว่าคนคอหมอลำหรือที่ไม่ใช่คอหมอลำแต่คือร้องเพลงนี้ทุกคนคือต้องร้องตามได้ประมาณนี้แหละ เอาสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะรู้จักอยู่บ้าง แต่ไม่กี่วง แต่ผมว่าต้องถามพ่อว่าเอาจริงๆคณะหมอลำที่มีคิวงานเยอะขนาดนี้มีโชว์ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เนี่ยถ้าเอาแบบประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้จริงๆมีสักกี่คณะพ่อเพชรพินทอง เพลงมีท่อนหนึงครับบ่เอิ้นว่าเป็นหมอลำอันนั้นเป็นว่าวงดนตรีลูกทุ่ง เป็นวงดนตรีลูกทุ่งอีสานเพชรพินทองคือลูกทุ่งอีสาน แมน แสดงว่าถ้าเกิดก่อนหน้าระเบียบวาทศิลป์ที่ใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะมีแม่นกน้อย แม่นกน้อยยังเกิดหลังระเบียบอีก อ๋อบอกครับ ครับ อ๋อ ตะกี้สิมีเกิดก่อนก็สิมีรัตนศิลป์อินตราทยราช ครับ ประถมบันเทิงศิลป์ ประถมบันเทิงศิลป์ แล้วก็หนูพานวิเศษศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ ครับ แก่นนครบันเทิงศิลป์ หลังมากกับมานกยุงทองก็ ครั จะ บ ประมาณเนี่ยคือก่อนที่สิมาฮอดยุคแม่นก ครับ พอแม่นกมากคือแม่นกเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดมาหลังจากที่ออกจากคุณพ่อนพดลแล้วก็ไปเฮ็ดแต่ว่าเราก็เป็นลักษณะเป็นวงกำลังเริ่มต้น ครับ พอเรามามีลูกแพร่ไหมไทยมีศิลปินหนึ่งเราก็เลยได้ขยายแบบจากคนบ่กี่ร้อยคนกลายเป็นแบบว่า คณะใหญ่ คณะใหญ่แซงหน้าหมอลำหลายๆคณะเลย อ๋อแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคณะของพ่อระเบียบวาทศิลป์เนี่ย ครับ เราเริ่มมาถ้าเอาอายุของวงเนี่ยเราเริ่มมาก่อน ครับแมน กี่ปีแล้วพ่อ ปีนี้เป็นเข้าปีที่61 หู 61คือน่าจะก็ตั้งปี เดี๋ยวนะถ้า61ปี 2506บ่ 2507เพราะว่าปีนี้68 ครับ ถ้าพ่อบอก61ก็แสดงว่าปี2507แสดงว่าปีที่แล้วครบรอบ60ปีของวง ใช่ครับ เริ่มมาจากไหนครับพ่อระเบียบวาทศิลป์60กว่าปีที่แล้วมันจุดเริ่มต้นมันมาจาก จุด ตรงไหนครับ เมต้นก็คือตะกี้พ่อกับแม่นี่สิไปเป็นพระเอกนางเอกอยู่วงครูบาอาจารย์ของคุณพ่อนะคือคณะแม่แซงแสงอรุณ ครับหมายถึงคุณพ่อคุณแม่นี่คุณพ่อคุณแม่ของพ่อเอ๊ะ แม่นครับ พอ อ่า ระเบียบคุณแม่ดวงจันทร์น่ะคือ หลังจากไปเป็นพระเอกนางเอกอยู่วงครูบาอาจารย์แล้วบัดนี้ก็พอแต่งงานกันแล้วปุ๊บ ครับ ก็ได้ลูกชายคนหนึงคนแรกก็คือพ่อเปียเป็นพี่ชายพ่อ ครับพ่อเปีย ครับก็หลังจากได้ลูกชายปุ๊บก็ด้วยความว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเติบโตแล้วก็เลยอยากทำวง
อยากเฮ็ดวงเจ้าของคือสมัยก่อนการเฮ็ดวงมันก็บ่ได้ใช้บุคลากรอีหยังมากมาย ครับ แต่ว่าคือสมัยก่อนก็เอาคนที่มีความสามารถคือบางคนตัวคนเดียวเนี่ยคือยังพอเนี่ยพออาจจะเล่น2ตัวหรือ3ตัวเล่นทั้งอำมาตย์เล่นทั้งตัวโจกเล่นทั้งตัวพญาก็ได้จังซี่นะคือแต่ก่อนเขาเจ้าสิเล่นกันจังซั่นตอนนี้ก็พ่อขอแยกออกมาว่าสิมาเฮ็ดระเบียบบัดนี้เพิ่นเลยว่าจักสิใส่ชื่อว่าจังไดชื่อเราก็ชื่อคุณพ่อเราชื่อระเบียบอยู่แล้ว ครับ บัดนี้ด้วยความว่าแม่ผู้อุปถัมภ์เพิ่นอยู่จังหวัดเลยเพิ่นว่าพ่อระเบียบน่ะคือเป็นคนเว้าจาดีจังซี่นะครับ เพิ่นก็ว่าทางนั้นก็ใส่วาทศิลป์ไปเลยระเบียบวาทศิลป์ไปเลยมันก็เลยเป็นที่มาคำว่า ระเบียบวาทศิลป์ จากปี 2507 เป็นคณะแรก ครับ ที่มีวัยรุ่นเอาวัยรุ่นมาเล่นเอาวัยรุ่นมาเล่นเป็นคณะแรกของประเทศไทยที่เอาวัยรุ่นมาเล่นจนหลายคนสบประมาทไว้ว่าสิรอดบ่เพราะว่าคือเฮาก็1เฮาก็รำบ่เก่ง2เสียงเฮาก็บ่ดีจังซี่นะครับแต่ด้วยความว่าปีนั้นมันเป็นปีเขาเรียกว่ายุคหยัง90ติมันเป็นสตริงช่วงยุค90เนี่ยเป็นเพลงสตริงมาล่ะเพลงอัลเทอร์เนทีฟมาล่ะแม่นคือสตริงช่วงนั้นก็สิจำได้กับพวกนี้ล่ะพวกท่าพวกมอดพวกเตานี่ล่ะคือมันเป็นอีหยังที่วัยรุ่นเด็กกำลังน่ารักจังซี่นะครับบัดนี้พอหมอลำมันมีเด็กน้อยมาเล่นมันก็เลยเกิดความแบบว่าแบบจากคนเบิ่งเคยเบิ่งเห็นแต่คนมีอายุเล่นกันจังซี่พอมาเห็นวัยรุ่นเล่นมันก็เลยกลายเป็นความน่ารักถึงจะไม่เก่งผิดพลาดบ้างแต่เด็กน้อยผิดมันคือให้อภัยได้แม่นบ่ล่ะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าปากต่อปากว่าไปเบิ่งขนาดนั้นมีแต่ผู้งามๆมีแต่เด็กน้อยหน้าตาดีๆมีแต่ผู้เป็นตาฮักประมาณนี้ล่ะแต่บ่ได้บอกถึงความม่วนแต่มันมีความสดมันมีความแปลกใหม่ประมาณนั้นแต่ว่าห้องดีบ่ดีอีกเรื่องนึงคือสมัยนั้นเฮาก็เอาเพลง90มาเล่นนำเด้เพลงสตริงนี่บ่ครับมอดเพลงเต๋าเพลงท่าคือเฮาเอามาเล่นบนเวทีหมอลำโอ้ที่นี่คือคันแม่นเอาผู้เฒ่าไปร้องมันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะครับวันนี้เฮาเลยมีเด็กน้อยไปร้องมีวัยรุ่นจังรุ่นของพ่อเพราะว่าพ่อตอนนั้นพ่อสิบ่มีพ่อมีพี่ชายพ่อแล้วก็จะมีลูกหลานที่วัยเดียวกันเนี่ยเขามาอยู่นำกันผมเลยมีแต่วัยรุ่นเล่นบัดนี้วัยรุ่นร้องมันเลยกลายเป็นอีหยังแบบอาหารตาของผู้ใดเป็นคนคิดครับหมายถึงว่าเฮ้ยเฮาไปเล่นเฮาเอาเพลงสตริงขึ้นไปเล่นน้ำดีกว่าจังสิแม่ผู้ใดเป็นคนออกไอเดียพ่อตอนนั้นมันจะมีคู่ฝึกแล้วก็คือเฮาจังพวกพ่อนี่เนาะพ่อก็เป็นวัยรุ่นเนาะครับวัยรุ่นก็มันก็คุยกันว่าเพลงนี้ดังเด้เพลงนี้คนวัยรุ่นหลายคือจังซี่พ่อก็ไปเบิ่งงานน้ำเทคน้ำผับจังซี่ครับตะกี้มันสิเป็นเทคเนาะเป็นเทคเข้าไปเทคว่าเพลงนี้คนร้องนำได้หลายจังซี่เอามาก็มาเฮาเอามาเล่นทั้งเวทีเฮาบ่ประมาณเนี่ยพอเอามาเล่นมันก็ได้อีกกลุ่มนึงกลุ่มวัยรุ่นอีกจังซี่ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวก็ได้ทั้งวัยรุ่นได้ทั้งคนวัยกลางคนได้ทั้งผู้เฒ่ามันก็เลยกลายเป็นกระแสช่วงนั้นว่าระเบียบมีแต่วัยรุ่นเอาไปมาคณะอื่นก็เริ่มหาวัยรุ่นมาเล่นหมอลำนำกันบัดนี้แล้วมันค่อยๆผมใส่เข้าไว้อย่างดีมันค่อยๆได้รับความนิยมมายังไงพ่อมันถึงแบบฮิตขนาดนี้จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนพ่อมีไหมมันก็มีจุดเปลี่ยนก็สิมีเป็นลักษณะที่ว่าคือได้ออกวิทยุแม่นบ่ล่ะได้ออกวิทยุปุ๊บพ่อคือวิทยุคือภาคอื่นเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยได้ฮู้จักดอกว่าหน้าตาคนเป็นจังไดครับฮู้แต่ว่าผู้ใดขนาดได้ร่ำมวลร่ำไปแล้วเฮ็ดให้อินให้คนให้นำในฟังในการฟังอยู่น่ะก็คือถือว่าดีครับหรือได้หัวเราะหรือได้สร้างน้ำจังซี่นะถือว่าดีครับบัดนี้ก็หลังจากที่ว่าคือก็ด้วยความว่าคนอีสานเฮาไปอยู่หลายหม่องหลายทีครับกลับมาบ้านมาเห็นจังซี่ปุ๊บสิว่าไปอยู่สุพรรณก็เป็นเจ้าภาพทางพุ่นก็อยากจ้างไปคือกระจายออกภาคมาเรื่อยๆจังซี่นะครับด้วยความที่ว่ากลับไปบ้านไปเอาบุญบ้านแล้วก็เห็นอยากเอามาคือมาปักหลักปักฐานทางพี่ก็อยากเอาไม้พี่น้องทางพี่เบิ่งจังซี่มันก็เลยปากต่อปากต่อปากมันก็เลยเป็นการกระจายโดยความว่าหมอลำวัยรุ่นครับมันก็เลยได้คือว่าก็เลยได้ออกมาทัวร์แล้วก็ที่นี่เฮามาทัวร์กรุงเทพจังซี่ทั่วกรุงเทพตะกี้ก็สิมีหมอชิดมีจตุจักร
ที่แล้วก็อีกหลายๆดาวคะนองในจังซี่นะที่มันสามารถเขาเจ้าจัดงานแล้วก็เอาหมอลำมาลงแล้วที่นี่ก็คนอีสานเนาะก็อยู่พี่ก็พากันห่มไปเบิ่งแล้วก็เริ่มมีกล้องแล้วเด้บัดนี้กล้องเป็นรูปเป็นหยังแล้วก็ถ่ายกล้องถ่ายหยังแล้วก็บัดต่อไปมาก็เห็นกันและกันบัดนี้ก็เลยกลายว่าวิทยุก็เริ่มไปตีข่าวว่าคณะนั้นคณะนี้ดีจังซั่นดีจังซี่รวมไปถึงระเบียบวาทศิลป์ด้วยผู้ใดเป็นพระเอกผู้ใดเป็นนางเอกก็เริ่มกระจายกันไปทั้งสถานีวิทยุแล้วจังซี่ตอนช่วงนั้นพ่อเป็นพระเอกของคณะก็ถือว่าเป็นตัวนำแต่ว่าจริงๆแล้วพอว่าท่านได้เป็นพระเอกนำเขาเชื่ออยู่จนว่าเท่าปานนี้ ปาดบ่เชื่อได้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่บอกบ่เชื่อได้นี่เอาอีหลีรับบทแรกที่แรกน่ะคือสิเป็นตัวประกอบเป็นน้องนางเอกแบบย่างไปนำเขาที่เว้าให้ฟังน่ะคือว่ารับหน้าห้านแน่จังซี่น่ะครับคือก็ได้เว้า 2-3 คำเบิดเรื่องนั่นบัดนี้ก็มาบัดนี้ก็สิมาพอจากเป็นตัวประกอบปุ๊บก็สิมาเป็นตัวลูกตัวลูกเป็นตัวกุมารคืนนึงก็สิรับอยู่ประมาณก่อนนึงนี่ล่ะแล้วก็เว้าแล้วก็นอกนั้นก็คือต้องacting ด้วยบทบาทเอาครับจากนั้นมาก็จังพอเป็นตัวกุมารแล้วปุ๊บก็ได้เลื่อนมาเป็นตัวโกงด้วยความได้เป็นตัวโกงก็ย้อนว่าตัวโกงคนเก่าน่ะเขาเจ้าไปเฮ็ดงานออกจากคณะไปแต่ว่าเขาออกเขาเจ้าก็บ่ได้ตั้งใจสิออกหรอกเขาเจ้าไปคือทุกคนต้องดิ้นรนเนาะครับบัดนี้ก็ไปเบิกเงินเฒ่าแก่มาเฮ็ดบ้านด้วยความว่าเราก็เป็นคนขยันนำคนที่ออกไปเป็นคนขยันคนแข็งแรงเจ้านายก็เลยหักครับเจ้านายก็เลยบ่ให้กลับบัดนี้เพราะว่าให้เงินไปให้สร้างบ้านอันนี้ก็เลยนึกเห็นความดีเพิ่นว่าเพิ่นให้เงินมาสร้างบ้านแล้วก็เลยบ่อยากถิ่มเพิ่นก็เลยอยู่ก็เลยหาคนที่มีความสามารถหรือวัยเดียวกันกับเจ้าของเนี่ยวัยรุ่นคือกันเนี่ยเพราะว่าวัยแก่น่ะคือมันมีอยู่แล้วเรื่องคนที่มีอายุเล่นลำเรื่องมันมีแล้วแต่ว่าเราอยากหาคนที่มันวัยใกล้เคียงกันที่มันสิได้ใจคนเบิ่งนั่นบ่ล่ะหาก็บ่ได้เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้พอแล้วก็ว่าเอาคันบ่มีผู้เล่นก็เล่นเอาโลดแก พอได้วางสิคือเล่นล่ะเล่นมันเล่นได้อยู่ครับแต่ว่าคือตอนปีพ่อเล่นปุ๊บพอเล่นคนสร้างเล่นได้ครับแต่ว่าเล่นคนมักเล่นบ่ได้คนสร้างกับคนมักมันต่างกันดิคือเล่นสร้างจนว่าปาขวดปาหินขึ้นห่านใส่เฮาครับลงเวทีมาสิไปล้างหน้าปิดน้ำก๊อกปิดก๊อกน้ำรัดเฮาจังซี่กะวันเขาเจ้าหยอกเขาเจ้าบ่หยอกเขาเจ้าไล่หนีเลยคือเขาเกลียดจริงแม่นก็เลยแม่เฮ็ดจังได๋เป็นคนจังสิมักเนาะบาดนี้ ก็เลยต้องมาศึกษาเบิ่งเฮ็ดจังได๋คนจังสิมักกับบังเอิญเบิ่งได้กิมสิทีวีมันสิมีลิเกได้ออกเนาะครับทีวีลิเกได้ออกแล้วก็ละครเฮาก็เบิ่งละครทีวีเบิ่งไปเบิ่งมาอ้าวเฮาเห็นพระเจ้าคือเล่นดีแต่คือเล่นโกงกันล่ะแต่ว่าคือพอเฮาเล่นเฮาเบิ่งแล้วปุ๊บเพิ่นเล่นโกงแล้วแต่ว่าเพิ่นมีมุกมีตลกจังซี่นะมีมุกตลกไปนำก็ดีตัวล่ะไปเบิ่งลิเกบทแบบนี้ก็ดีตัวล่ะก็เลยได้จื้อเอาล่ะจื้อเอาบทบาทการเล่นในทีวีโกงแล้วมีมุกครับลิเกเล่นบทลายแล้วตบด้วยมุกจังซี่คนจากคนสร้างเขาก็ได้มาหัวล้อจังซี่คือเป็นตัวร้ายอยู่เหมือนเดิมบทบาทเป็นคนร้ายแต่เราก็ยังมีความตลกมีมุกสอดแทรกให้คนได้มีอารมณ์ขันกับตัวร้ายของเราไปด้วยคือไปจำมาพ่อไปจำมาจากลิเกกับละครนั่นแหละครับวันนี้ก็มีหมู่เป็นลำซิ่งบัดนี้ก็เลยไปเบิ่งเขาลำซิ่งเขาคือฟ้อนกวนดีแท้ว่าเลยไปจื้อเอาท่าฟ้อนบางท่าแล้วก็มาเบิ่งทีวีเบิ่งคอนเสิร์ตเห็นพี่ตู่อดิเรกเราเต้นบัดนี้เขาเราเต้นแรปแม่นบ่ครับขาปุ๊บปั๊บก็คือดีแท้จังซี่ครับก็เลยเอาท่าฟ้อนของลำซิ่งมาประยุกต์กับท่าตู่ของพี่ตู่ดิเรกมาใส่กันก็เลยกลายเป็นท่าเอกลักษณ์ฟ้อนเจ้าของบัดนี้จากนั้นมาคนก็เลยจื้อท่าฟ้อนเจ้าของแล้วก็ไปเบิ่งระเบียบแล้วมันเป็นอีหยังที่ว่าฮือฮาไปเลยนะแบบว่าตัวโกงระเบียบไปเบิ่งตัวโกงผู้นี้เด้อเป็นตาสั่งทั้งตัวอยากหัวเป็นตาอยากหัวเป็นตาสั่งถ้าเต้นก็กวนประมาณนี้ประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของพ่อเอกลักษณ์เจ้าของก็สั่นก็บ่แปลกหรอกครับพ่อเพราะว่า
เพราะว่าคันพ่อถูกคนจดจำในฐานะตัวโกงแล้วพ่อสิพลิกไปเป็นพระเอกยากได้บัดนี้ แมน ก็ คือพระเอกก็ต้องเป็นพระเอกแบบเนรคุณชัดอยู่สุด เป็นพระเอกฟังร้าย แมน เป็นพระเอกฟังร้ายผมว่าจังซี่เนาะ กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ประมาณนั้น แล้วพ่อมาเริ่มแบบ ผมใส่คำว่าพ่อมาเริ่ม ดูแลจัดการระเบียบวัฒนศิลป์อย่างจริงจังเต็มโตนี่ตอนใดครับกับพ่อเปียนี่ ปีมันจะเป็นก้อนปีได้นะหลังจากที่ปีก้อนปีที่ไฟไหม้สารกลางหลายๆจังหวัดไหมนั่นแหละคือตอนนั้นพ่อเราก็เริ่มบ่สบายคือทุกเทื่อพ่อก็ยังไปได้อยู่เฮาก็ยังแค่ว่าทำงานตามคำสั่งพ่อจังซี่นะครับหรือเป็นหูเป็นตาให้พ่อไม่ได้เข้ามาบริหารแบบ 100% ครับ ขาดก็ได้บ่มากท่านก็ได้บ่ท่านก็ได้จังซี่นะครับพอหลังจากพ่อเราได้เข้าโรงพยาบาลนอนยาวบัดนี้กระดูกบ่ดีไปได้แน่บ่ไปบ่ได้แน่ ครับ พ่อกับพ่อเปีย ชายแล้วก็ครอบครัวก็เลยมาคุยกัน ครับ เฮ็ดจังได๋ก็คือเอ้าในเมื่อพ่อไปบ่ได้เฮาก็ทุกคนก็คือต้องเต็มที่กับงานผู้ใดสิไปผู้ใดสิอยู่ก็คันผู้ใดอยู่หน้างานผู้ใดสินี่ก็คือทุกคนต้องอยู่กับลูกวงลูกน้องจังซี่นะครับ ก็จากนั้นมาก็เลยได้คุยกันมีหยังก็อันใดที่ปัญหาที่เฮาบ่สามารถที่สิแก้ได้เฮาก็ไปปรึกษาพ่อ ครับ เพราะว่าคือเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆเฮาใหญ่มากับหมอลำเนาะเฮาก็ไปกับพ่อมื้อนี้เครื่องไฟดับเฮาเอิ้นหาผู้ใดเฮาโทรหาผู้ใดรถพังเฮาเฮ็ดจังใดคืออันนี้ไปบ่ทันเจ้าภาพเฮาต้องคุยกับเจ้าภาพว่าจังใดไปบ่ทันเวลาคือเฮาซึมซับกับจากการที่พ่อเพิ่นบริหารมาแล้วก็เลยได้ตรงนั้นมากับพ่อได้บริหารปุ๊บมันก็เริ่มแบบว่าโอเคมันเป็นการเรียนอีกระดับหนึงเป็นการจากนั้นมาก็ได้บริหารช่วยกันทั้งครอบครัว ก็เลยกลายเป็นพ่อเอ๊ะกับพ่อเปีย ครับ ก็คือทั้งสองพี่น้องก็คือช่วยกัน ครับแม่น ดูแลแทนพ่อเต็มตัว ครับคืออันนี้พ่อกับพ่อเปียสิอยู่หน้างานไปน้ำงานเป็นนักแสดงพร้อมเป็นตัวพระตัวร้องตัวหยังก็ไปน้ำวงตลอด ครับ ครับอันนี้แต่ว่าพี่สาวกับน้องสาวเนี่ยคือ ตอนนั้นก็ยังบ่ได้เข้ามาซอยพี่พ่อกับพ่อเปียซอยเฮ็ดงานกัน ครับ พี่สาวเพิ่นก็ได้แฟนต่างชาติเพิ่นก็ไปอยู่ต่างประเทศก็มาแน่น้องสาวตอนนั้นก็วัยวุฒิก็ยังบ่ทันได้ ครับ ก็เลยซ้ำกันซอยกัน2คนนั่นแหละมีหยังก็โทรหากันมีหยังก็ปรึกษากันจังซี่ก็จากนั้นมาก็เริ่มประสบการณ์ก็เริ่มหลายแล้วก็เริ่มอยากพัฒนาวงขึ้นไปตามความรู้สึกเจ้าของว่าพ่อบ่อยู่แล้วเด้มันคือเฮาเฮ็ดได้แล้วจังซี่นะเฮามาบริหารแล้วเฮาก็อยากซื้อหยังอยากปรับปรุงอันใดอยากพัฒนาอันใดเฮาก็คือคุยกันแล้วก็เฮ็ดเอาเลยจังซี่นะวันนี้พ่อก็หลังจากพักวงพ่อก็ไปหาเบิ่งงานตามอากาซ่าตามโชว์คาบาเรต์ตามสยามเนรมิตอีหยังต่างๆที่มันคือเห็นคนว่าอยู่อันนั้นดีอันนั้นดีเพราะว่าตะกี้คือมันสิมีพวกเขาเอิ้นพวก PP เพิ่นเป็นพวก LGBTQ แม่นบ่ล่ะเขาจะว่าเธอคือบ่ไปเบิ่งอันนั้นอันนี้พาเธอแบบว่าได้มาปรับปรุงพัฒนาพวกครูฝึกก็เป็นนี่กันหัวหน้าพาไปเบิ่งอันนี้เนี่ยถ้ามันมีอันดีๆมาให้วงเฮาประมาณเนี่ยก็เลยไปเบิ่งก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเด้เฮ็ดจังได๋สิมีจังได๋สิไปอยู่เวทีเฮาได้จังฮอเหินเดินอากาศสลิงจังซี่นะครับดำดินขึ้นมาจังซี่ไฮโดรลิกจังซี่เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้เห็นคณะอื่นบัดนี้มันมีคณะอื่นมาเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดก่อนเฮาครับเราก็เลยก็เลยไปปรึกษาเพิ่นผู้เจ้าจ้างสร้างใดจังซี่นะครับดีว่ามันเป็นพี่เป็นน้องกันหัวหน้าวงก็ได้ปรึกษากันคุยกันแนะนำกันได้ไปมากก็เริ่มมาเฮ็ดสลิงเฮ็ดไฮโดรลิกขึ้นมาครับไฟแสงสีอันใดมันดีเบิ่งตามพับตามเทคเฮาก็ไปเบิ่งราคาอันใดซื้อได้ก็ปรึกษาผู้ที่เขารู้เขาเห็นก็เอามาจากเล็กจากน้อยก็กลายเป็นแบบว่าเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มความยิ่งใหญ่ผ่าจากเฮาใส่ผ้าธรรมดาผ้ายืดธรรมดาผ้าสีธรรมดาในการตัดชุดบัดนี้มันก็มีผ้าของเมืองจีนเข้ามาบัดนี้ครับมีเกล็ดมีเหลื่อมมีลายมีหยังเฮาก็ไปหาเบิ่งซื้อมาตัดแต่ว่าตอนนั้นการใส่กากเพชรคือได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ไก่จำลองพี่ไก่วรายุทธแม่นเพราะว่าตอนนั้นไปเล่นราชินีหมอลำครับละครช่อง3บ่ล่ะครับบัดนี้ก็เห็นเขาเจ้าเอามา
เฮ็ดเป็นมงกุฎเป็นเครื่องประดับว่าคืองามแท้จังซี่นะเฮาก็จังได้ไปหาซื้อตามอ่าอนุสาวรีย์ อืม อิหยังไอ้ประตูน้ำจังซี่ ครับ ก็ไปซื้อเริ่มมาปัดจากเป็นผ้าสีผ้ายืดหรือเลื่อมธรรมดาเขาก็เริ่มมีเพชรมีพลอยมีหยังมาประดับ ครับ ประดอยเฮ็ดให้ของมันแบบว่าดูแล้วมันแพงขึ้นจังซี่นะ แสดงว่าการเปลี่ยนพัฒนาของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยคือจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วพลิกฟึบไม่ใช่ ไม่ใช่ มัน ครับ ค่อยๆเปลี่ยนไป ครับ แต่พ่อจะเป็นคนที่พยายามคิดว่า เอ๊ะ มันจะต้องเปลี่ยนอะไร ครับ อันนี้ถ้าอยากให้มันดีขึ้นต้องทำยังไง แล้วพ่อก็จะไปดูที่นั่นที่นี่ที่โน่นอย่างเงี้ยเหรอ ครับแม่น แล้วเอามาประยุกต์เข้ากับวงตัวเองคณะตัวเอง แม่นครับ มันเปลี่ยนแบบเห็นชัดเจนของระเบียบวาทศิลป์นี่ที่แบบว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปจากเดิมแบบชัดเจนเลยนี่พ่อมันประมาณจากปีที่แล้ว ประมาณช่วงใดครับพ่อจะนึกออกว่าที่แบบมาเปลี่ยนแบบโอ้อลังการ มีคนหลายชุดอลังมีสลิงมีโชว์มีอย่างสิ บ่รู้ว่า จำได้บ่ปีราชินีหมอลำอ่ะปีพี่ไก่นี่ละครก็พี่ไก่นี่แหละ โอ้เกือบ20 ปีแล้วเนอะ น่า ประมาณ จะหลายกว่า 20 กว่าปีเนาะ 20 กว่าปี 20 กว่าปี ครับ า ว่าตอนนั้นคือพ่อเฮาได้รับเกียรติจากพี่ไก่ให้ไปร่วมแสดงเฮาก็ต้องพัฒนาวงเจ้าของเด้เพราะว่าเฮาสิได้เพิ่นขายหน้าบ่ได้บ่ล่ะ ครับ เฮาก็เริ่มปรับชุดก็ต้องตัดให้มันดูดีขึ้น ครับ เวทีก็ต้องมีแสงสีแบบว่าหลายขึ้นจังซี่ แสดงว่าคันจังสี่นี่ผมเฮาเว้าได้บ่ครับพ่อว่า จุดเปลี่ยนที่เฮ็ดให้ระเบียบวาทศิลป์เปลี่ยนรูปแบบ ครับ ไปโดยชัดเจนที่สุดนี่แรงบันดาลใจก็มาจากละครเรื่องราชินีหมอลำนี่ล่ะ ครับ คือก่อนหน้านั้นมันสิเป็นของการบันทึก VCD วิดีโอเนาะ ครับ แต่ก่อนวิดีโอจังมา VCD เนาะ ครับ จาก EVS อ่า คือ EVS นี่คือเขาเจ้าสิแบบว่าพ่ออัด VCD ปุ๊บเขาจะติจ้างแสงสีไม่เฮา ครับ โดยที่ไม่ใช่ของเรา ครับ เพราะต้องการให้งานหรือเวทีออกมาให้มันยิ่งใหญ่แมันบ่ล่ะ ครับ วันนี้พอเฮาเห็นเพิ่นจ้างมาแล้วมันก็งาม อืม วันนี้ในวงเฮาแบบว่าแกนขึ้นมีแบบความมาตรฐานขึ้น ครับ ก็เริ่มหาเงินซื้อมาเป็นของเจ้าของตัวบัดนี้ จากนั้นมาปุ๊บบัดน่ะพอมันเกิดความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นปุ๊บพี่ไก่ก็จังเห็น ครับ อ่า อ๋อแสดงว่าเฮาเริ่มเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นแล้ว ครับคือเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนหลังจากอัด VCD อัดหยังแล้วปุ๊บบัดนี้ว่าบัดนี้พอมันมาเปลี่ยนตอนที่ว่าเราจะได้แสดงละครนะ ราชินีหมอลำนะ เฮาก็จังมาแบบว่าอัดให้มันเต็ม เต็ม ที่ขึ้นมาอีก ราชินีหมอลำเนี่ยทีมงานบอกว่าปี 48 ใช่ไหมปี 2548 ครับประมาณนั้น ก็ตีไป20 ปี ครับ 20 ปีพอดี20 ปีที่แล้ว แสดงว่าพ่อเปลี่ยนปุ๊บพี่ไก่มาเห็นแห้งที่ต้องไปเล่นละคร ครับ แห้งย่อมบ่ได้บัดนี้ ครับแม่น เดี๋ยวสิขายหน้าเขา แมน ก็เลยจัดเต็มเลย ครับ อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นรูปแบบใหม่เว้าได้บ่พ่อ ครับเป็นรูปแบบใหม่ เป็นรูปแบบใหม่ของระเบียบวัฒนศิลป์ ครับมีน้องเต้าหยอง ครับ มาหลังจากที่ก่อนโควิดแหละ ครับ ก่อนโควิดเต้าหยองเขามาอยู่นำมันเลยกลายเป็นอีหยังที่แบบว่าโซเชียลนำไปตี อืม พอนำไปตีปุ๊บก็เลยได้มาออกสื่อต่าง ครับ ๆก็เลยได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายในวงการหลายๆคนหลาย ครับ ๆท่านวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อรู้จักกับพี่นวัดบ่ล่ะ ครับ พี่นวัดเราก็มีไอเดียมีความคิดว่าเราก็เบิ่งงานก่อนพอหลังจากรู้จักกันปุ๊บเราก็ที่แรกเราก็รู้จักแต่ตัวบุคคลแต่งานยังไม่ได้ดูประมาณนั้นนะครับ พอเราไปเบิ่งงานเราก็เลยเกิดความว่ามันก็แปลกใหม่นะมันก็ไม่ใช่หมอลำธรรมดาประมาณนั้นน่ะ อืม เราก็พี่ลองเอามากับนางงามดูไหมเราก็เลยวางซี่ อ่า ก็เลยมันก็ดีนะพี่นวัดเราก็จะได้แบบว่าแฟนคลับนางงาม ครับ เห็นกับศิลปะวัฒนธรรมของคำว่าหมอลำบ้างประมาณนั้น อ่าฮะ ก็เลยได้พอดีคิวว่างพอดีก็เลยได้เอกกัน เอกกันกับที่แรกก็ยังคิดยากคือว่าครับคือคำว่าแกรนเนาะ ครับ คำว่าแกรนเรามันหมอห้ามเราสิเฮ็ดได้ซ้ำใดเนาะเฮาสิเฮ็ดถึกใจเพิ่นบ่เนาะก็ยังพากันวันๆกลัวๆอยู่ ครับ
ครับ อ่าฮะ ด้วยความที่ว่าเอาในเมื่อเขาทางพี่นวัดให้เกียรติเฮาก็พยายามที่จะคุยกันกับทีมงานเฮาว่างานละมันแบบนี้ อืม เขาต้องวางสคริปต์จังใดต้องเฮ็ดแบบใดมันจังสิให้คำว่าคนไม่ได้ดูถูกหมอลำจังซี่นะ ยอด สุดยอด เป้าหมายพ่อในการทำระเบียบวาทศิลป์มันคืออะไร ตอนนั้น เป้าหมายก็คือพ่อก็บ่ได้คาดหวังอย่างสูงเด้ อืม เอาแค่ว่าคนภาคอีสานเฉพาะคนอีสานเนี่ย ครับ คือขอให้เห็นงานเฮาขอได้จ้างงานเฮา ครับ เพื่อให้สมาชิกลูกน้องมีงานทำทุกมืออยู่ได้ อยู่ได้เอาแค่6 เดือนพ่อจังซี่ ครับ ก็ออกพรรษาเนาะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาประมาณ7 เดือนคือหลังเมษานี่ปกตินี่ก็คือสมัยก่อนก็คือหลังสงกรานต์แล้วก็คือมันจะเป็นงานบังไฟเนาะ ครับ มันก็อันนั้นก็เริ่มบ่มีแล้วก็คือเนี่ยประมาณ7 เดือนน่ะ ตอนแรกคิดจังซั่น คิดแค่นั้น อยากให้คนเห็นหมอลำอยากให้คนรู้จักหมอล ครับ ำอยากให้ทีมงานมีอยู่มีกิน ครับ อ่า แต่กี้ว่าเคยคาดหวังว่าอยากออกทีวี ครับ อยากให้รายการต่างๆ มาเชิญ เชิญบ้างเพราะว่าตะกี้เฮานางอิจฉาเขาเจ้าว่าลำตัดก็ได้ออก เพลงอีช้อยก็ได้ออกลิเกก็ได้ออก เพลงเหนือคือวัฒนธรรมเหนือก็ได้ออกบัดหมอลำคือบ่มีผู้ใดเอิ้นไปนี่ มันก็หน่อยใจด้วยเนาะครับ ก็เลยบ่ได้คาดหวังตัวนั้นเพราะว่าเฮาฮู้ว่าคำว่าหมอลำนี่คือจินตนาการทุกคนก็คือเชยมากประมาณนั้นนะ เชยมากเฮาก็โอเคบ่เป็นหยังก็ขอให้ว่าคนอีสานจ้างแต่ละเดือนเนี่ยก็ขอให้20กว่างานขึ้นก็พอแล้วจังซี่นะ ผมถามพ่อหน่อยสิ ปีพีคสุด ที่คิดว่าระเบียบวาทศิลป์ที่ปีที่พีคที่สุดเลยคือปีไหน ปีพีคสุด เนี่ยตั้งแต่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยปีที่แบบเรารู้สึกว่ามันโหงานเยอะสุด ดังสุดรายได้มากสุดอะไรอย่างเงี้ยพ่อ ก็น่าจะเป็นปีเอกกับมีแก่นกับบิ๊กเมาน์เทนมาพร้อมกัน ก็เพิ่งหลังโควิด ครับหลังโควิด เพิ่งหลังโควิดมา ครับ ประมาณสัก3 ปี ครับเพราะว่าอันนี้ก็คือคิวแบบว่าบ่ได้เลยจังซี่นะครับ คิวบ่ได้เลยแล้วก็ที่นี่แล้วเฮาอัพราคาเจ้าภาพเพิ่นก็โอเคจังซี่นะครับ ครับ สมัยก่อนก็คือคำว่าพีคกับพีคก็คืองานก็ธรรมดาอยู่ก็คือก็เต็มทุกมื้อล่ะ เพียงแต่ว่าคำว่าชื่อเสียงมันยังไม่ได้ไปถึงระดับแบบว่านักธุรกิจหรือผู้บริหารที่บ่เคยติดตามหมอลำเลยจังซี่ ครับ แต่พอหลังจากนั้นมาปุ๊บมันทำให้เรารู้ว่ามาจากผู้บริหารโรงแรมผู้บริหารระดับประเทศที่เรารู้ว่าเขาไม่ได้ดูหมอลำหรอกแต่พอบอกว่าพระเอระเบียบที่แรกเขาก็คิดว่าเขาเจ้าก็สิทักทายตามมารยาทซื่อ ครับ ตัวไปแนะนำนี่พ่อเอระเบียบบางคนอาจจะสวัสดีครับก็สิงงว่ามันไผล่ะระเบียบคืออีหยัง ครับ แต่วันนี้พ่อไปเขาเจ้าไปบอกอยู่ไสเว้าอยู่ไสแนะนำอยู่ไสเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ยังมีคำถามว่าต่อ ครับ เป็นไงบ้างครับมันตอนนี้งานเยอะไหมนู่นนี่นั่นก็แสดงว่าเขาเจ้าฮู้จักเฮา มันเลยกลายว่าถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ถือว่ามันเป็นเฮ็ดให้แบบว่าวงการหมอลำ ครับ ผมอยากถามรายละเอียดของระเบียบวาทศิลป์ในบัดนี้พ่อตอบได้พ่อตอบพ่อตอบบ่ได้เพราะเป็นหยังเด้อครับ ครับ อันนี้เพราะว่าผมเชื่อว่า คนดูหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะอยากรู้อะไรที่มันเป็นผมเชื่อว่ามันอินไซต์ของระเบียบวาทศิลป์ ครับ ระเบียบวาทศิลป์สมมุติมือนี่จะจองคิวระเบียบวาทศิลป์เนี่ยควรจะจองล่วงหน้า สมมติอยากจะจองระเบียบวาทศิลป์ไปเล่นเนี่ย ครับ ต้องควรจะจองล่วงหน้าสักกี่ปีพ่อ ครับถ้าแบบว่าอยากได้วัน ครับ เสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ ครับ สงกรานต์ปีใหม่ลอยกระทง ออกพรรษา ครับ จังซี่ก็คือ2 ปีอย่างต่ำ 2 ปีนะครับ อย่างต่ำนะ ครับ อันนี้คืออย่างต่ำนะครับ แต่ว่ากันคิดว่าแต่ว่าพูดถึงลอยกระทงนี่คือลอยกระทงปีใหม่เนี่ยคือ ยังไงมันก็ต้องเข้าอยู่แล้ว ครับ คือ มันไปถึงปี72แล้วเหมือนพ่อบอกตอนนี้ แม่ครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้างานเทศกาลกับวันหยุดหน่อยเนี่ยอยากลองแยบมาถามดูเนี่ย ครับ แยบถามคิวล่วงหน้าสัก2 ปี ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาปีเนี้ยยังไม่ต้องโทรก็ได้ ครับถ้าว่าปีนี้ก็แม้แต่วันธรรมดาก็ยังยากอยู่ปีนี้ แต่ว่าปี69 70เนี่ยวันธรรมดาก็ยังอยู่ อ่า
พ่อซุ้มมือเนี่ยอันนี้ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยงานจ้างต่อโชว์หนึ่งเนี่ย ครับ พ่อคิดเรทอยู่ที่เท่าไหร่ ก็สตาร์ทที่ระยะทางไม่เกิน200โล จากไหนนับจากขอนแก่นหรือกรุงเทพ นับจากหมายถึงว่ามื้อนี้พอยุ่งเทพ อ๋อก็จะนับจากกรุงเทพ ครับได้กรุงเทพมื้ออื่นที่ไปใส่ยัง สมมติพรุ่งนี้ไปอยู่ สมุทรปราการ สมุทรปราการหรือเอางี้เอาไกลหน่อยสมมติพรุ่งนี้ไปอยู่สงขลาสมมติ อ๋อ ก็จะต้อง200เมตรจากสงขลา200กิโลเมตร 200กิโลเมตร คัน200กิโลเมตรนี่คิดราคาเท่าไหร่ครับ 200กิโลเมตรก็ประมาณไม่ใช่200กิโลเมตรก็คือประมาณ380,000 380,000อันนี้คือทั้งคณะ ทั้งคณะ แล้วก็คือที่พ่อบอกคือตั้งแต่3 ทุ่ม ครับ ไปจนถึง6 โมงเช้า ครับ 380,000 ครับ ไม่ ไม่เกิน200โลนะ ไม่เกิน200โลถ้าเกิน200กิโล มันก็จะบวกค่าน้ำมันไป400,000ยังขึ้นเหนือเราก็500,000ยังเสีย550,000ก็แล้วแต่ว่าเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องทิ้งวันไป2วัน เพื่อเดินทางไปและเดินทางกลับ ประมาณนั้น มันก็เท่ากับว่าเสียโอกาสในการโชว์ ใช่ แต่ไปนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเวลา9ชั่วโมงเต็มๆล่ะ ครับ แล้วก็คือคณะไปทั้งคณะ300กว่าชีวิต ครับ พ่อแล้วคณะระเบียบวาทศิลป์300กว่าชีวิตเนี่ยไปหามาจากไหนครับพ่อ ไปหาคนมาจากไหนคือเอางี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง300กว่าชีวิตนักดนตรี เริ่มต้นตั้งแต่คนขับรถ คคอนวอย แล้วก็แดนเซอร์นักดนตรีศิลปินครับแล้วก็พวกคอสตูมพวกแม่ครัวพวกคือทุกแผนกอยู่ในที่สำเร็จออกมาเพื่อจะนำโชว์ขึ้นเวทีได้ บนเวทีเนี่ย1โชว์เนี่ยขึ้นบนเวทีเนี่ยประมาณคืนนึงเนี่ยกี่ชีวิตนักดนตรี20ครับแดนเซอร์120ครับเป็น140แล้วใช่ไหม เหมือนฝึกคณิตศาสตร์พ่อไงไม่รู้ แล้วก็ตัวศิลปินก็ประมาณ40คนประมาณโอ้โหไม่รวมคอนวอยเนาะไม่รวมพวกคอนวอยครึ่งเลยก็ตีประมาณสัก100กว่าคนน่ะครับใช่100กว่าคนแล้วมีคนลาออกบ่อยไหมพ่อก็คนที่จะออกก็คือ1ผิดกฎผิดระเบียบนี่คือเราต้องเชิญออกครับ2ก็คือคนสุขภาพไม่ไหวคือใจรักอยู่แต่สุขภาพไม่ได้เพราะว่ามันเคลื่อนทีเนาะครับถึกแดดถึกลมถึกฝนถึกฝุ่นจังเสียบางคนก็แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้อากาศก็บ่สามารถไปต่อได้ครับมันก็มีคนเข้าคนออกตลอดบางคนก็ใจสู้ก็คือป่วยหาหมอครับดีขึ้นกลับมาทำงานป่วยอีกไปหาหมออีกจังซี่ก็มีกฎเหล็กเลยของทีมงานระเบียบวาทศิลป์กฎเหล็กเลยที่ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาดถ้าฝ่าฝืนคือไล่ออกคืออบายมุขกับสิ่งเสพติดผิดกฎหมายครับเพราะว่าจะเป็นคณะพ่อหรือทุกคณะคือเพราะว่าบางคนถ้ากินเหล้าเมายาเสียการเสียงานผลงานบ่ได้อันนี้ก็บ่ได้แล้วก็ยิ่งคนขับรถเนาะครับคนขับรถเพราะว่ามันทำให้แบบว่าเสียงานเพราะว่าเกิดก็จะไปตรวจฉี่ตรวจยังตามด้านเกิดในเสียเวลาเสียงานประมาณเนี่ยแต่ก็จริงนะเพราะว่าโชว์ที่มีทุกวันน่ะสุขภาพการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆแสดงว่าขันอบายมุขมีปั๊บออกทันทีขันเสียการเสียงานก็จะเตือนก่อนครับเลิกได้ไหมหยุดได้ไหมก็ประมาณแต่ว่ามีการทำซ้ำโอเคแล้วก็แสดงว่าคุณทำหยุดไม่ได้คุณเลิกไม่ได้ก็ให้คุณไปใช้ชีวิตหรือไปอยู่ตรงที่มันสามารถทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้ประมาณนั้นอันนี้คือกฎเล็กครับผมถามมุมตรงกันข้ามเราสมมติคนอยากเข้ามารวมกับระเบียบวาทศิลป์เหลือเกินบ่ว่าสิเป็นตั้งแต่คอนวอยพอขั้วคนขับรถแดนเซอร์นักดนตรีหรือแม้กระทั่งอยากสิมาเป็นศิลปินนี่ต้องแบบใดจังสิสามารถสิพ่อสิเข้ามาพ่อครับผมอยากมาเฮ็ดงานกับพ่อจังสิแม่คืออันดับแรกคือใจรักก่อนครับคันใจมากแล้วคือมันต้องรู้จักว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เราจะต้องเดินสายแต่ละวันคือต้องเรียนรู้เลยว่ามื้อนี้อาจจะพอฟุ้นพอเพราะว่าคือทุกอย่างมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังให้คนได้เห็นอยู่แล้วบ่ล่ะมื้อนี้ลมพายุเวทีพังมื้อนี้ฝนตกศิลปินหมอลำหอบของหนีน้ำมื้อนี้รถติดต่มติดลมคือทุกคนสิเห็นชีวิตของบ่ว่าจะนำเสนอโดยวงพอเองหรือหลายๆวงครับทุกคนต้องรู้แล้วว่ามันต้องลำบาก
ใจรักกันคุณใจรักว่าคุณสิรับสถานการณ์ที่พวกคุณเคยเห็นได้ ครับ ก็คืออยู่ได้ ครับ ครับคือเขามาเรื่องอย่างอื่นเฮาค่อยมาสอบกันทีหลัง ครับ เอาใจมาก่อน ส่วนที่เหลือก็เป็นเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษในแต่ละด้าน แมน ครับ เพราะว่าโอเคเจ้ามาเจ้าอยากมาเฮ็ดอีหยัง ครับ เฮาก็เบิ่งความสามารถเขา ม รู้จักอยู่บ่ว่ามันบ่ได้สุขสบายการมาอยู่กับวงหมอลำ ครับ บางคนก็รู้คนบ่รู้ก็อยากลองจังซี่ แต่ลองเขาก็ต้องบอกกันว่าถ้าจะลองต้องอยู่ให้ครบเทอมเด้อ ครับ อยู่ให้ครบเทอมหรือถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆก็ให้บอกอย่าแบบว่าออกกลางคันหรืออย่าแบบว่าหนีไปซื่อๆ ครับ หนีไปซื่อๆมันอาจจะมีคดีติดตัวน้ำกลก็หมายถึงว่า ถ้าบังเอิญวันนั้นคุณออกไป แล้วของเพื่อนหาย หมู่เขาก็สิเพ่งเร่งได้ว่า คนที่หนีไปนั่นล่ะ แม่น อาจจะเป็นผู้ต้องหา แม่น รายแรก ครับ แสดงว่าคนสิพ่อที่คนที่พ่อจะคัดเข้ามาอยู่ในระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยก็ไม่ง่ายในการที่จะเข้ามา ครับ ก็ต้องดูหลาย ๆ อย่าง ก็ดูเบิ่งหลายๆอย่างว่าสิมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดจังซี่นะครับ ครับ ในการเดินทางของระเบียบวัฒนศิลป์เดินทางโดยอย่างครับ ก็จะรถบัส5 คัน รถบัสนี่คือคนบุคลากรพวกแดนเซอร์พวกนักดนตรีพวกศิลปิน กินนอนก็สำว่ากินนอนทั้งบนรถบัสทั้งรถบัส เอา นั่น รถ แหละ เป็นบ้าน เอาร้านค้าเป็นครัว แต่บัดนี้คือการเดินทางพวกเฮาสิมีเลี้ยงลูกน้องอยู่มื้อเย็นเลี้ยงเขาวลูกต้อง ทุกวัน ทุกวัน เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ทุกคนต้องมารวมกัน แต่ว่าตอนเลิกนี่ทุกคนไปไผไปมั่นศิลปินก็ไปรถส่วนตัวเจ้าของ ครับ คอนวอยก็เฮ็ดงานรถบัสก็สมาชิกขึ้นแล้วก็ทยอยออกไปก็ไปจอดตามปั๊มตามหยังก็คือร้านอาหารหยังก็ตามส่งตามสั่งก็พากันกินไปแต่ตอนแรงตอนเย็นเนี่ยก็คือ6 โมงแรงเนี่ยก็คือเฮาสิมีทีมงานคอยเฮ็ดกับข้าว ครับ เป็นหม้อไว้1ข้าวหุงข้าวไว้ให้ อืม ก็คือมื้อเย็นนี่คือต้องเลี้ยง พร้อมหน้าพร้อมตา ครับ อันนี้เป็นการอยู่การกินและการเดินทาง ครับ อ่า แต่ว่าการซ่อมการอยู่นี่ก็คือกินนอนอยู่บ้านหัวหน้าแล้ว ครับ เขาเสียเป็นหอพักไว้ให้ลูกน้องอยู่หอนี่ก็คือแดนผู้หญิงหอนี่คือแดนผู้ชายห้องนี่ก็คือเป็นห้องพักอาจารย์นักดนตรีทางนี้ก็เป็นของศิลปิน แต่ว่าอันนั้นเฮาสิเลี้ยงอยู่3คาบ ครับ เช้าเที่ยงแรง ก็คืออยู่กินครบกับเฮ้านี่แหละ แม่นบางเทื่อก็เลิกอีก ครับ อยู่2 เดือนซ้ำเอาบุญ2 เดือน อ่า ตามไปอยู่กับเฮาเพิ่น เอาบุญเรียกเอาบุญ ก็คือเหมือนบ้านเรามีบุญทั้ง ทุกวัน ทุกวันน่ะนะ ซ่อมนักปันใดครับพ่อคณะระเบียบวัฒนศิลป์หมายถึงว่าซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมเล่นดนตรีมันซ้อมนักกันปันใดหรือว่ามันเล่นสุกมืออยู่แล้วมันบ่มีเวลาได้ซ้อม ไม่คือปกติก่อนออกงานเนี่ยเขาซ้อมอยู่2 เดือน ซ้อมเต้นเพราะว่าคือแต่ละปีเขาสิเปลี่ยนสคริปต์เพลงกันบ่ล่ะ ครับ เปลี่ยนเพลงเป็นหยังก็คือซ้อมตั้งแต่1 สิงหาจนว่าฮอดมือบางเทื่อก็2 เดือนกว่าจนถึงวันที่เราจะเริ่มออกงาน แสดงว่าหมายถึงว่า1 ปีเนี่ยเราจะมีช่วงซ้อมเต็มๆเนี่ยประมาณสัก2 เดือนกว่า แมน ๆและพอเราซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้2 เดือนกว่ามันจะเอาไว้ใช้ทั้งปี แมนก็บ่ถือว่าใช้ทั้งปีอาจจะออกไปได้ประมาณก่อนปีใหม่ ครับ เราจะมีเพลงใหม่มามีเพลงที่กำลังเป็นกระแสมา ครับ หรือเพลงที่เราออกไปแล้วไปนำเสนอแล้ว มันไม่ตอบโจทย์คนดู ครับ เขาอาจจะมาตัดมาเปลี่ยนเอาเพลงใหม่ไปแทนเท่ากับซ้อมกลางทาง ก็ซ้อมกลางทางระหว่างทาง ข้ามบทก็ว่าไป กับอีกเรื่องหนึ่งผมอยากรู้มากพ่อเพราะว่าผมไปเบิ่งวิดีโอพ่อเนาะลองระเบียบวัฒนศิลป์ก็เบิ่งตามคลิป YouTube นี่แหละ ครับ มีจักชุดครับ หมายถึงว่าเสื้อผ้าไหมป๊าดระเบียบวัฒนศิลป์ไหม เพลง อลังการคักเด้โชว์หนึ่งนี่ แต่ละโชว์ของเขาก็อยู่ประมาณ30 เพลง30 เพลงก็ขันต่ำก็อยู่ประมาณ30 ชุด30 ชุด30 เซต30 เซตเซตละ40จังซี่นะ เปลี่ยนทุกเพลง ครับ เปลี่ยนทุกเพลงเลย เพลงครับ พ่อมีเทคนิคจังไหนอันนี้ผมขอเป็นความรู้เลยปะสมมติแดนเซอร์เขาวิ่งเข้าหลังเวทีฟึบเขาต้องเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงพ่อ40 คนเปลี่ยนแบบปุ๊บ
ให้ทันเพลงใหม่ออกมาอย่างเงี้ย คือเขาจะมีล็อกไพล็อกมันเนาะคือก็เขาต้องเตรียมว่าชุดไหนอยู่ที่1ที่2ที่3มีมาร์กไว้ครับ อ่า เขาก็จะแฝงไว้ว่าลงมากปุ๊บก็ต้องถอดชุดนี้ใส่แล้วที่การคืออย่างแดนเซอร์วิ่งเขาจะใส่บอดี้เต็มตัว ครับ เขาสามารถที่จะถอดแล้วก็ อ๋อ ใส่ได้ โอเคเขาเหมือนเขาใส่อันเดอร์แวร์ที่มันเป็นบอดี้สูท ใช่ เต็มตัวไว้อยู่แล้วฉะนั้นเวลาถอดชุดออกมันก็ไม่โป๊ะ ใช่ ก็คือใช้ความเร็ว ความเร็วเป็นของปีศาจ ใช่ ถอดปุ๊บสวมปั๊บถอดปุ๊บสวมปั๊บผู้ใดเป็นคนออกแบบชุดแต่ละ บางครั้ง เก่าทีมงานนี่แหละ กับทีมงานของเขาเนี่ย ออกแบบกันเอง ออกแบบเองตัดเอง บางเทื่อคันเวลาบ่พอเขาอาจจะจ้างทีมทั้งนอกที่ให้เขาดีไซน์แล้วก็ส่งแบบมาให้เบิ่ง ครับ แล้วก็จ้างเขาเจ้าเป็นตัวแล้วก็เอามาส่ง แสดงว่าแค่ค่าชุดเนี่ย งานหนึ่งก็หลายล้านเป็นล้าน ครับหลายล้านอยู่ แม่นบ่ครับ หมดไปน้ำพวกนี้แหละ เพราะว่าผมเห็นแบบชุดมันคือมันไม่ใช่แค่ชุดไงระเบียบวัฒนศิลป์เขาชุดแล้วเขามีแบบอุปกรณ์มีเครื่องประดับ ใช่ มีอุปกรณ์ถือมีพร็อพมีโน่นมีนี่ ครับแม่น แล้วที่นี่คือมันคือมันเบิดปีแล้วมันขายบ่ได้เนาะ เฮ็ดจังได๋ครั เขา บ ซื้อรถเขายังว่ามันเสื่อมมากเขายังขายได้เงินได้ทอง ขายมือสองได้ ครับ แต่ว่าชุดนี้มันขายบ่ได้เพราะว่าคือเขาก็ต้องได้บริจาคกับสถาบัน อ๋อบริจาคไปเลย ครับ แต่ละปีพอใส่แล้วก็ ก็มีสถาบันในที่เขาจะอยากได้เพื่อจะเอาไปต่อยอดให้เด็กมีอาชีพหรือกิจกรรมได้ก็จะก็มาขอสินะ แล้วพ่อก็อันนี้คือเป็นนโยบายของ ครับ คณะอยู่แล้ว ครับเขาก็ โอ้ย ให้ ดีจัง ถ้าเป็นสถาบันเขาก็ให้ เพราะว่าจังไหนเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ครับแม่ แสดงว่าพ่อเปลี่ยนแบบชุดของคณะเนี่ยทุกปี ครับแม่นถึงบ่100%ก็อายุประมาณ 80%จังซี่นะคือบางชุดเราอาจจะตัดไม่ทัน ครับ เราอาจชุดเก่าที่สภาพดี ครับ ของปีที่แล้วมาอะแดปเพิ่มเติมมีหยังเข้าไปเขาก็ว่า โอ้อลังการนี่ดีอลังการนี่ดี เพลงของระเบียบวาทศิลป์เวลาไปโชว์อะครับพ่อสมมติใน1โชว์มันประกอบไปด้วยเพลงประเภทไหนบ้างพ่อ ก็คือก็เริ่มต้นก็คือลูกทุ่ง ลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งภาคกลางก็มี ลูกทุ่งภาคกลางก็มี ลูกทุ่งอีสานก็มี ก็นับรวมว่ามันคือลูกทุ่ง ครับนับ อ่า ลูกทุ่งแล้วก็จะมาเพลงวัฒนธรรม ซึ่งบางครั้งก็เฮาก็แต่งเองบางครั้งเฮาก็เอาเพลงที่มันเป็นกระแสอยู่แล้วจังซี่ ครับ คือจังเกี่ยวกับน้ำโขงเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวจังซี่นะเฮาสิเอาประเพณีแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ไทย ครับ จังเสียหรือทางอีสานทางเหนือทางใต้บางเทื่อเฮาก็เอามาเล่นบนเวทีเฮา เป็นเล่นในลักษณะเพลงลูกทุ่งบ่ครับ หรือว่าเป็นหมอลำ เป็นโชว์ เป็นโชว์ ครับ อ๋อเกี่ยวกับพญานาคเขาก็สิมีพญานาคมาเล่นน้ำเล่นหยังซั่นจังซี่ ครับ ขอพรพญานาคก็มีพญานาคมาโพเกี่ยวกับแห่เทียนเฮาก็สิมีประเพณีการแต่งกายอิหยังก็ตามสร้างของประเพณีแห่เทียน ครับ ของลำพูไทยเฮาก็สิมีชุดที่มันเป็นเอกลักษณ์ของผู้ไทย ครับ ใส่จังไต่จังซี่เฮาก็สิเอาชุดโนราชุดหยังมาประกอบในการนำเสนอเกี่ยวกับโนรา อ๋อของโนราเขาก็มี มีครับ อ๋อครับจังเหนือจังซี่เฮาก็เอาแบบจังไดแบบที่ดูแล้วมันเป็นเรียกว่าศิลปะของเหนือจังซี่เฮาก็สิเอามาโชว์บนเวทีเฮาก็แต่เฮาก็เลือกเพลงที่ว่าฟังแล้วมันสนุกจังซี่นะ แสดงว่าระเบียบวาทศิลป์ก็มีเพลงหมายถึงว่าเพลงของเจ้าของก็ส่วนหนึ่ง ครับแม่ แล้วก็สิมีเอาเพลงที่อยู่ในกระแสนำ ครับ เอามาเล่น ครับ แล้วพ่อสมมุติมีลูกทุ่งมีเพลงโชว์มีอย่างอีกหมอล หมอลำนี่คือหมอลำนี่ก็ในช่วงคอนเสิร์ตมันก็มี ำครับ หมอลำก็คือเป็นหมอลำเขาเรียกว่าลำเดินลำเพลินลำเต้ยอย่างสี่นะ มันต่างกันจังไหนพ่ออธิบายให้ผมเข้าใจให้คนดูเข้าใจง่ายๆเลยบ่ลำเพลินลำก่อนลำสิ่งลำเตยนี่ซุ่มจังซี่มันต่างกันจังไดพ่อ ก็ลำเพลินนี่ก็สิเป็นจังหวะแบบสนุกขึ้นมาหน่อย ครับ ลำเตยนี่ก็สิเป็นเขาเอิ้นเป็นเต้ยแบบเนิบๆจังน้อยก็คือจังเช้าจันทร์กังโกเป็นเขาเอิ้นลำเตย สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาจังซี่ก็คือเอิ้นลำเตย ครับ ฮะ คันลำเพิ่นก็สิโอยเนาะนะก็สิเป็นลักษณะที่จังหวะมันแบบเร็วใส่ความเร็วใส่ความคล้ายๆแรปมันสิจังหวะแบบผู้หายใจทันกับท่านวันเนาะ นี่แหละ
แล้วเราล่ำกรอะไรพ่อ ล่ำก่อนนี่สิเป็นล่ำแบบล่ำพื้นอ่า ล่ำรุ่นเก่า ล่ำรุ่นเก่า ล่ำใส่แค้นแบบว่าคือแบบว่าปรบมือมีแคนหนึ่งหลังหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งเครื่องหนึ่งลแค่แมนแค่หนึ่งแล้ว ำ ก็แล้วก็หมอลำ2 คน ครับ ครับเป็นเตยอีดีก็ตะกี้บางทีเตยใส่กล่องท่อมกล่องหยังซื้อจังซี่ ครับ นะครับ แต่ว่าก็เป็นล่ำลักษณะล่ำเรานิทาน ลำกรอน ครับ ลำกรอนจะเป็นคล้ายๆการเล่าเรื่อง แมน มีล่ำอย่างอีกพ่อล่ำสิ่งมีบ่บัดนี้ ล่ำซิงก็คือคำว่าซิงนี่ก็เป็นมันก็ สำล่ำเตย ซ้ำล่ำเตยเพราะว่าเป็นหยังคือว่าล่ำซิงเพราะว่าซิงนี่คือมันเกิดจากว่ายุคนั้นงานมันสู่พวกลูกทุ่งพวกสตริงบ่ได้ ครับ เจ้าก็เลยคิดว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิสนุกสนานคือจังสตริงคือจังคอนเสิร์ตจังซี่ก็เลยเอาดนตรีสากลมาใส่ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มความห่าวขึ้นมาจากมิแต่ก่อนที่แต่งขึ้นมาก็จะเอาก่อนตลาดมาใส่แล้วก็มาใส่จังหวะให้มันเป็นสิ่งจังซี่นะ แล้วก็เครื่องดนตรีที่มันเป็นสากลขึ้น แมน ก็เลยกลายเป็นล่ำสิ่ง ครับ แสดงว่าล่ำสิ่งนี่ขันเฮ้า ก็เกิดจากหมอลำก่อนนั่นแหละ เป็นหมอลำกรที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดการร่วมสมัย ครับ ก็เลยกลายเป็นลำซิ่ง แมน สุดท้ายก็คือ นักร้องหรือดาราประจำคณะ ครับ ซุมือนี่คณะพ่อนี่มีดาวเด่นนี่มีจะค้นอหย่างจังไหนครับ ของผู้ชายนี่ก็สิมี ครับ เพลงท็อปนาราก่อน ฮะ เนี่ยก็เกิดจากรายการชิงชาสวรรค์ อันนี้ก็ได้แสดงละครทางช่อง3ก็ได้แสดงอยู่ ครับ ครับแล้วก็เพลงนาเดียวพงศธรอันนี้ก็นักศึกษาจบปริญญาจากม่องอุบล ครับ ครับ ฮะ แล้วก็เพลงโบวัชระ ครับ แล้วก็มาเป็นพระเอกเนี่ยเป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งดาวไล่ในวงใด โอ้เอาเป็นพระเอกได้เป็นดาวไล่ได้ ครับ เอาตะกี้พ่อเป็นเด็กได้ดาวได้หรือเปล่านี่พ่อเป็นพระเอก ก็คือถ่ายทอดให้เขาแล้ว แล้วก็สำหรับผู้หญิงก็สิมีนางเอกแต้วสุกัญญานี่ก็อยู่น้ำพอมาหลายปีแล้ว ครับ แล้วก็มีนางเอกแจนรัศมี อันนี้ก็ลาออกจากคู่มาเป็นนางเอก แล้วก็สิมีน้องปีใหม่ ครับ ปีใหม่เนี่ยตะกี้ก็เป็นนางเอกให้ไหมไทย ครับ ครับมาขอเรียนรู้ของระเบียบก็เลยได้เป็นนางเอกแล้วก็มีน้องนาดาแน่นมีแกนปีที่ได้เอกกับ มีแกน ครับ ครับ ก็ได้มาเป็นดาวไล่หายุวงศ์ แล้วก็สิมีน้องลีนาลูกครึ่ง ครับ ลูกครึ่งที่อยากเรียนรู้สืบสานวัฒนธรรมก็เลยมาได้มาขอศึกษา ครับ แล้วก็อีกคนก็คือน้องเต่าหยอง ซึ่งเกิดจากแดนเซอร์ อ๋อเต่าหยองนี่มาจากแดนเซอร์ จากแดนเซอร์ซึ่งไม่เป็นอะไรเลย เต้นก็บ่เป็นร้องก็บ่เป็น ครับ แสดงก็บ่เป็น แต่อาจจะอยู่โรงเรียนมันก็อีกรูปแบบหนึงเนาะ ครับ บัดนี้ก็หลังจากที่มาเป็นแดนเซอร์แล้วก็ปุ๊บมันก็เลยกลายอยู่มาเป็นในช่วงโซเชียลพอดีพระเจ้าก็เลยเอาไปตีตามFacebook แม่น TikTok ประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นมีกระแสขึ้นมา ครับ ก็เลยกลายว่าคนก็เลยเริ่มจากคนบ่รู้จักคำว่าแดนเซอร์คือหยัง ครับ หรือแดนเซอร์มีหน้าที่แบบใดเอาไปมาสมัยนี้คนเลยมาโฟกัสแดนเซอร์หลายกว่าตัวหลัก เต่าหยองก็เลยเป็นค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นที่รู้จักในของ ครับ คณะระเบียบ ครับผม แสดงว่ากสิมีพระนางตัวร้ายประมาณนี้ ครับ แล้วก็ พ่อคัดจังใดครับว่า กลุ่มคนกลุ่มนี้คือจังสิได้เป็นพระเอกเป็นนางเอกพระเอกกับนางเอกนี่คัดจากอีหยังพ่อเสียงละหน้าตาละแต่ว่านอกจากนั้นมันมีอีหยังอีก ก็มีความสามารถคือเรื่องเขาเรียกคาแรคเตอร์เนาะ ครับ เพราะว่าแต่ละเรื่องมันสิคาแรคเตอร์บ่คือกันพระเอกแบบโง่บ่พระเอกบู๊บ่พระเอกฉลาดบ่นางเอกโง่บ่นางเอกแจ๋นบ่ประมาณนี้เฮาสิเบิ่งก่อนว่าคนนี้สามารถเล่นบทนอกจากนางเอกโดนเขารังแกแล้วเป็นนางเอกอื่นได้บ่เฮาสิเบิ่ง หมายถึงคาแรคเตอร์เป็นแบบ แม่ แบบอื่นได้ไหม ครับวันนี้ขอที่ว่าเรื่องนี้นั่งนี่น่าจะเป็นนางเอกได้ไอ้นี่น่าจะเป็นพระเอกได้ไอ้นี่น่าจะเป็นโกงได้พ่อกับสิเบิ่ง ครับ ก็คือให้ทุกคนลอง แต่ก็ต้องบอกว่าทุกคนห้ามบอกว่าเล่นไม่ได้
คือพอบริคาดหวัง 100% ครับ 50 60 70คือทุกคนสามารถเล่นเพราะว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าใครบอกว่าหนูเล่นบ่ได้ผมเล่นบ่ได้ก็คือเท่ากับว่าคุณปิดโอกาสปิดกั้นความสามารถปิดกั้นโอกาสตัวเองครับแล้วพอกับบ่กล้าใส่อีกกันเขาว่าโอ้ยผมเล่นบ่ได้ผมร้องบ่ได้ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกคือกันผู้ใดปฏิเสธคำนี้ก็คือพอกับสิบ่ใส่อีกถ้าโอกาสมาแล้วคว้าไว้ก่อนครับอย่าฝ่าบอกว่าเฮ็ดบ่ได้ครับคันบอกว่าเฮ็ดบ่ได้เฮาก็สิบ่กล้าใส่แม่นแต่เขาบ่มีความมั่นใจมันก็เฮ็ดให้หมู่เขาแบบคือมันเสียผู้นึงมันเสียเบิดแม่นบ่ล่ะครับคือทุกอย่างร้องไม่ได้คุณเล่นได้ก็ยังดีประมาณเนี่ยแล้วทุกวันนี้พ่อได้เล่นด้วยไหมครับตอนนี้คือมีร้องอย่างเดียวร้องเพื่อออกไปขอบคุณแฟนคลับ FC ที่เพิ่นก็อยู่ช่วงคอนเสิร์ตตอนช่วงล่ำถามว่าพ่ออยากเล่นพ่อก็อยากเล่นแต่ว่ากันพ่อไปเล่นเล็กน้อยก็สิบ่ได้เล่นบ่เนี่ยเพราะว่าคือตัวแสดงมันหลายคือบางเรื่องต้องได้เปลี่ยน2พาร์ทภาคแรกภาคเป็นหนุ่มผู้นี้ภาคได้ลูกได้เมียแล้วเป็นผู้นี้เพื่อให้เขาได้แสดงเบิดทุกคนน่ะนะเปิดโอกาสครับเปิดโอกาสแม่นสุดยอดอีหลีพ่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มาคือทุกคนมาถ้าออกจากพ่อไปทุกคนก็คือสามารถที่ว่าได้ใส่เข้ามาพระเอกหรือนางเอกได้เลยบ่เป็นว่าตัวประกอบซื่อๆจังคนที่ออกจากพ่อไปก็สามารถไปต่อยอดได้ก็มีหลายวงหลายคณะบ่จะเป็นบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยบ่จะเป็นหมอลำเสียงวิหกนพงศกรครับบ่จะเป็นพระเอกบูธจักรพันธ์หมอลำซ่านเราบันเทิงศิลป์ว่าจะเป็นพระเอกแม่นจักรพันธ์หมอลำคนใจแฟนครับหรือว่าจะเป็นตลกพ่อก็ได้ไปตั้งวงกันเลยบ่สาเกตนครศิลป์หมอลำ101แสดงว่าศิลปินเรานี่ก็คือเป็นศิลปินที่เคยอยู่คณะพ่อมาก่อนแม่นคือออกจากพ่อแล้วเขาไม่เป็นลูกน้องออกไปแล้วสามารถไปทำมาหากินได้เลยต่อยอดสืบสานวัฒนธรรมเขาก็เอาคำที่พ่อบอกพ่อสอนที่พ่อชี้แนะเนี่ยไปต่อยอดในการที่สิบริหารแล้วก็สร้างสื่อสร้างเสียงในกระวงพ่อถามอีกอย่างนึงอยากรู้อีหลีพระเอกนางเอกไหมคืนนึงเขาได้พวกมาไล่หลายป่ะมันก็แล้วแต่อยู่พ่อว่าหันพ่อบอกว่าสมัยพ่อนี่คันมันติดแบงค์นี่ก็โอ้ขึ้นละหลายแสนแล้วซุมือนี่พระเอกนางเอกระเบียบนี่เป็นไดได้พ่อมันก็ตอนนี้ก็หลักพันหลักหมื่นก็มีอยู่แต่ถ้าวันสำคัญมันก็หลักแสนหลักล้านก็มีหลักล้านก็มีครับจังพระเอกหลักเฮาจังซั่นคืนนึงอะนะคือวันสำคัญวันเกิดหรือปีใหม่จังซี่นะโอ้ยพ่อผมไปฝึกน้ำพ่อเลยโอ้ยขึ้นหลักล้านบ่ต้องเฮ็ดแล้วผมโอ้สุดยอดดีๆแสดงว่าหมายถึงว่ามันก็เป็นน้ำใจที่แฟนคลับมอบให้กับเราแม่นคือมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งคนเดียวให้ไงครับมันเป็นบ้านนึงอาจจะ 2,000 3,000 คนคนละ100 200รวมตัวกันจากน้อยก็เป็นมากกันบ่ล่ะมันจะเป็นจังซั่นมันบ่มีว่าคนเดียวต้องไปเปหรือไปทุ่มเป็นแสนเป็นล้านมันบ่แม่นจังซั่นพ่อว่ามันคือเหตุผลอีหยังที่เฮ็ดให้ระเบียบวัฒนศิลป์มันฮิตปานนี้ความแตกต่างความโดดเด่นของระเบียบวัฒนศิลป์ที่แตกต่างจากหมอลำทั่วไปมันคืออีหยังครับคือแต่ก่อนพ่อสิเป็นคือจังพ่อเคยบอกตั้งแต่ทีแรกเนาะพอพยายามที่พัฒนาพยายามอยากให้คนเห็นในรูปแบบที่มันไม่ใช่หมอลำหรือเป็นหมอลำอยู่แต่คือมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหรืออุปกรณ์การแสดงจังซี่นะครับพอพยายามที่แต่คนได้เห็นความแตกต่างจากว่าเป็นหมอลำในภาพที่คนจำครับในภาพที่คนจินตนาการว่านั่นคือน่าจะมีแต่คนรุ่นเก่ามีแต่คนแต่งตัวเฉยๆมีแต่ผู้เฒ่าประมาณนั้นวันนี้พ่อก็ได้คิดว่ามันเป็นนี่แหละคือเรานำเสนอในการไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแต่งกายหรือการร้องการเล่นโดยเฉพาะเรื่องล่ำพ่อจะเน้นกับทุกคนตลอดว่าทุกคนต้องเข้าให้ถึงบทตีบทให้แตกให้คนอินกับบทบาทการแสดงกับหน้าที่ตัวเองที่ได้รับพอสิเน้นอันนี้ตลอดเล่นในคนแบบว่าในเมื่อเบิ่งแล้วก็ประทับใจในบทบาทการแสดงฉากเดียวหรือครึ่งฉากต้องทำให้คนจำต้องให้คนคิดถึงให้ได้ประมาณนั้นนี่คือความตั้งใจของเราแม่นที่พอทำออกมามันเลยทำให้ระเบียบวัฒนศิลป์แตกต่างครับ
คือความตั้งใจก็อยากนี่แหละก็คืออยากให้คนทั้งโลก ให้รู้จักคำว่าหมอลำไม่ว่าจะเป็นในการถ่ายทอดรูปแบบจะไปแสดงสดหนาเวที ครับ สถานที่ตรงนั้น หรือเป็นสื่อภาพที่เผยแพร่ออกไปแล้วทำให้ทุกคนทั่วโลกอินแล้วก็มีความสุขเราก็เห็นความงดงามคุณค่าของคำว่าอาชีพหมอลำนี่แหละคือพออยากให้ทุกคนแบบว่าหมอลำเหรออยากให้คนรู้จักกันนะครับ อันนี้คือความประหมายของพ่อ ครับ สุดยอดดีๆระเบียบวัฒนศิลป์ผมได้ยินสื่อผมเบิ่งในคลิปผมบ่เคยได้มีโอกาสไปเบิ่งต่อหน้าต่อตา แต่ว่าพ่อน้องทีมงานบอกว่าพ่อให้เกียรติ ครับ มาเว้าให้ฟังนี่โอ้ยผมดีใจครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ พ่อ ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจแล้วก็ขอบคุณที่เฮ็ดให้หมอลำบ้านเฮามันสวยงามปานนี้เนาะพ่อเนาะ พ่อก็ดีใจนะที่แบบว่ามียังมีสื่อแล้วก็มีหลายๆคนหลายช่องทางที่อยากนำเสนอคำว่าหมอลำคือมันก็เท่ากับว่าช่วยการส่งเสริมเนาะ ครับ ยกระดับช่วยการส่งเสริม คือบางคนบางกลุ่มก็อาจจะไม่รู้ยังทางแฟนคลับเฮา FC เฮาช่องเฮา ครับ อาจจะบ่ฮู้จักหมอลำ ครับ แต่ในเมื่อรายการนี้นำเสนอไปพ่ออาจจะได้แบบว่ามี FC มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมา ครับ แล้วเพิ่นก็สิได้มองเห็นว่าหมอลำคืออีหยังหมอลำมันม่วนจังซี่ติมันดีจังซี่ติจังซี่นะ ก็เลยกลายเป็นว่าเรายินดีและดีใจที่หน่วยงานหรือสื่อต่างๆ ที่จะนำเสนอคำว่าหมอลำให้คนที่ยังไม่รู้ ครับ ให้อีกหลายๆกลุ่มที่ยังบ่เคยหันหน้ามาเบิ่งหมอลำเลย ครับ ให้ได้เข้ามาฟังมาเบิ่งแหน่ประมาณนั้น ผมว่าต่อไปต่อกันนี้แล้วพ่อเฮ็ดเป็นเขาเรียกอะไรนะ ระเบียบวาทศิลป์เฟสติวัล มีวงพ่อเด้อแล้วมีแบบว่ามีศิลปินรับเชิญมาเป็นดาราเป็นศิลปินแนวอื่นมาแต่วงพ่อเป็นหลักแล้วเป็น FC มาเบิดเด้อระเบียบวาทศิลป์เฟสติวัลพ่อคือคัก แต่ว่าขอบคุณครับพ่อเอ๊ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆโอ้ยดีใจครับขอบคุณครับ